world, hear them call my name. They'll rush into the front whenever I'm on stage. I used to be a player, now I run the game. I was born to perform. รู้สึกว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีของน้องเนาะที่น้องจะได้ไปศึกษาที่เกาหลีนะครับจะได้ทั้งภาษาและความรู้เทคโนโลยีเนาะแล้วก็อาจจะได้ทำงานต่อที่นู่นเนาะแล้วก็เป็นทุนฟรีด้วยนะครับส่งเสริมเด็กไทยไปเรียนที่ประเทศเกาหลีนะครับก็ซึ่งระหว่างประเทศไทยกับประเทศเกาหลีเราก็จะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็หวังว่าน้องจะใช้โอกาสตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะประสบผลสำเร็จนะคะขอบคุณมาก